ลงเลยลงเลยฮะมันมีแต่เล่อะแทงหัวไม่มีดูจับแน่นอยู่แล้วอุ้ยเกือบโดนขึ้นก่อนอะไรถ่ายรูปหรอทำวิดีโอส่งให้เจ๊เหรอนี่มึงเห็นแล้วมึงจะโกรธกูไปมาเป็นเพื่อนหน่อยดิไปไหนเปียกนั่นเนี่ยขึ้นรู้มันขัดเราไม่ให้หายเป็นยุทธ